เปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใครเดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครต่างกันมีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองประจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่นคือรางวัลแต่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอบนทางเดินที่มีความเลิศถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอจดเสื้อไปเสียก่อนจะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดักกระหายยามโหยอ่อนคอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครูมาศจดเสื้อให้ไม่ตกไซส์นะครับไม่ตกขนาดใครโอนเงินใครสั่งมาแล้วอย่าผิดเจ้านะพี่รู้รสชาตินะครับเรื่องคิดว่า100 ตัวน่าจะหมดภายใน3 วันหรือว่าหมดแล้ววันนี้ก็ไม่รู้ไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อนจะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดักกระหายยามโหยอ่อนให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองกระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่นคือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอมีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองประจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่นคือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอส่องเป็นแสงสีทองประจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่นคือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอคือดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง